หวานใจทะเลทราย นิยายรักทะเลทราย เรื่องยาว โดยบัวรินทร์บรรยายเสียงโดยบัวรินทร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ บทที่ 13 หลังจากเดินทางมาอย่างไร้จุดหมายได้สักพัก มองไม่เห็นวิลล่าที่อยู่เบื้องหลังอีกแล้ว พอหันไปหญิงสาวก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ารอบตัวหล่อนมีแต่ทะเลทรายอันไพศาลหล่อนกลายเป็นจุดเล็กๆราวกับมดเลยทีเดียวแสงแรกของทิวาเริ่มสาดลงมาภาพเบื้องหน้าช่างสวยสดงดงามเหลือเกินหล่อนเดินตามตะวันไปอย่างเด็ดเดี่ยว ช่างเป็นความคิดที่โง่เหลือเกิน หล่อนพบว่าตัวเองกำลังใช้วิธีเดียวกับที่มารดาออกตามหาหล่อน แบบนั้นเท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆ แต่หล่อนไม่สนใจ บางทีการมีชีวิตอยู่แบบติดอยู่ในวังกลที่หาทางออกไม่เจอ การตายอาจเป็นสิ่งที่น่าพิสมัยกว่า หญิงสาวคิดอย่างโง่งม ทรายเริ่มร้อนแสงสว่างจากแสงแดดส่องลงมาในเวลาอันรวดเร็วเหลือเกินหล่อนปาดเหงื่อดื่มน้ำที่ตัวเองเตรียมมาอย่างน้อยหล่อนก็ยังฉลาดพอที่จะเอาน้ำกับอาหารมาด้วยหล่อนหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเท้าเล็กๆย่ำไปในเม็ดทรายนับล้านที่ทั้งนุ่มทั้งหยุ่นเท้าการเดินบนทรายไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด แต่หญิงสาวก็ไม่ย่อท้อไม่มีความคิดที่จะหันหลังกลับเลยแม้แต่สักขณะจิตเดียวยังดีที่มีลมพัดมาหล่อนใช้ผ้าฮิญาบคลุมหน้าตาปิดบังแสงแดดที่แผดเผาลงมาขนาดยังเช้าอยู่ยังร้อนจัดขนาดนี้ถ้ายามเที่ยงจะร้อนระอุขนาดไหนตอนนี้หล่อนเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่โสรสพยายามบอกหล่อนมารดาหล่อนไม่มีทางมีชีวิตรอดอยู่ท่ามกลางแสงแดดอันร้อนเผาราวกับเปลวไฟแบบนี้ได้ต่อให้แม่หล่อนแปลงร่างเป็นแม่มดได้ก็เถอะความคิดนั้นทำให้หญิงสาวแทบสิ้นหวังเข่าหล่อนทรุดลงไปกองกับบนพื้นทรายก่อนที่ต่อมน้ำตาจะแตกออกมาราวกับทำนบทรายเพราะความสิ้นหวังร่างอันไร้วิญญาณของแม่หล่อนคงจมอยู่ใต้เม็ดทรายนับล้านเม็ดนี้ไม่มีทางเลยที่หล่อนจะหาท่านพบหญิงสาวเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาดูลธัญญาพยายามเรียกสติตัวเองกลับมาหล่อนควรกลับไปที่วิลล่าได้แล้วทันใดนั้นหญิงสาวก็เงยหน้ากวาดตามองไปรอบๆหล่อนตระหนักในความคิดของตัวเองที่ว่าจะเดินทางกลับไปทิศทางใดมองไปทางไหนก็เหมือนกันหมดลมที่พัดมาดูจะพาทรายกบลบรอยเท้าเล็กๆที่เหยียบย่ำมาเมื่อครู่นี้จนไม่เหลืออะไรให้หวนกลับไปได้หล่อนใจหายวาบบังเกิดความเย็นเยือกในหัวใจทันทีที่ตระหนักได้ว่าหล่อนไม่อาจหาทางกลับไปที่วิลล่าได้แล้วหรือว่าธัญญาจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งกลางทะเลทรายเหมือนบรรดาอีกคนสาวกับแทบไม่ยินดียินร้ายถ้าตัวเองตายก็ไม่เสียดายชีวิตเลยหล่อนบอกตัวเองขณะเดินโซซัสโซเซไปในทิศทางที่คิดว่าจะย้อนกลับไปทางเดิมความร้อนบวกกับความเหนื่อยล้าทำให้หญิงสาวเริ่มดื่มน้ำอย่างไม่ระวังแล้วสายตาหล่อนก็เห็นแนวภูเขาที่มีชะง่อนหินทรายที่พอจะเป็นที่หลบแดดได้แม้ว่ามันจะไม่ใหญ่โตมากนักแต่หล่อนก็อดปิติไม่ได้เพราะจะได้หลบแดดสักพักหนึ่งก่อนเดินทางต่อหล่อนเข้าไปนั่งใต้ชะโงกหินนั้นมันเป็นที่หลบแดดได้เป็นอย่างดีหล่อนสาวเอามือทุบขาที่อ่อนล้าคงเพราะตรงนี้มีความชุ่มชื้นทำให้ต้นตะบองเพชรขึ้นอยู่ไม่ห่างไกลนัก ถ้าหล่อนไม่ตระหนกกับการเดินทางกลับแล้วก็หล่อนคงลื่นรมกับทัศนียภาพอันงดงามรอบตัวมากๆ
ตะบองเพชรออกดอกเต็มต้นสวยงามหล่อนเพิ่งเคยเห็นดอกของมันเป็นครั้งแรกดูสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อมันน่าแปลกจริงๆที่ไม้ใบมีใบแบบนี้จะสามารถทนต่อสภาพความแห้งแล้งได้โดยไม่มีอะไรขึ้นอยู่รอบๆเลยแม้แต่สักต้นเดียวธัญญานั่งพักได้สักครู่ปล่อยหัวใจให้คิดไปเรื่อยเปื่อยแล้วความคิดหล่อนก็กลับมาหยุดที่ใบหน้าคมหล่อของคนที่หล่อนไม่คาดคิดว่าจะคิดถึงผุดขึ้นมายายบ้าไปคิดถึงเขาทำไมกัน คนร้ายกาจแบบนั้น แล้วหญิงสาวก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังแกรกแล้วรัว ใครสั่นอะไรจนเกิดเสียงทีแรกหล่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรหากแต่เสียงนั้นยังดังรัวไม่ยอมหยุดทำให้ความคิดภายใต้จิตสำนึกผุดขึ้นมาได้บ้ากำลังเข้าถึงตัวแล้วหญิงสาวกวาดตามองไปรอบๆอย่างตื่นตระหนกแล้วก็สะดุดเข้าอยู่ที่กองหินสีเข้มที่อยู่ห่างไปเกือบ3 เมตร อยู่ใต้ชะโงกหินทรายในเงาร่มเช่นเดียวกันหล่อนเกือบจะดูดเสียงร้องกรีดออกมาด้วยความตกใจเมื่อพบว่ามันไม่ใช่ก้อนหินแต่เป็นงูหางกระดิ่งกำลังสั่นหางสั่นรัวและที่น่ากลัวที่สุดมันหันมาเผชิญหน้ากับหญิงสาวราวกับเป็นศัตรูของมันกระนั้น หากแต่สติทำให้หล่อนรั้งเอาไว้ไม่ส่งเสียงออกมาเพราะยิ่งจะทำให้สัตว์ร้ายนั่นตกใจมากขึ้นแน่นอนมันอาจจะกระโจนมากัดหล่อนในฉับพลันทันทีร้ายเลื้อยออกมาจ้องหล่อนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบดูเหมือนว่าธัญญาจะรุกรานความสงบของมันโดยไม่รู้ตัวเสียแล้วหัวใจหญิงสาวเต้นระรัวในอก หูอื้อไปหมดเพราะความหวั่นผวาขยับก็ไม่กล้าขยับ นี่เป็นเพราะหล่อนนั่งนิ่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเลยไม่ได้กลายเป็นจุดสนใจของมันทำให้มันเอาแต่จ้องหล่อนอยู่ที่ท่าหล่อนเผลอขยับตัวแล้วก็มีหวังถูกมันฉกเข้าแล้วคุณพระช่วยธัญญาสั่นไปทั้งตัวหัวใจกำลังร่ำร้อง ให้วิ่งหนีให้เร็วที่สุดเพื่อหนีไปจากงูร้ายที่สามารถฆ่าชีวิตหล่อนได้ในไม่กี่นาทีสาวชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะอยู่เฉยๆหรือวิ่งหนีไปเสียอันไหนจะเป็นความคิดที่ดีกว่าเหงื่อหญิงสาวแตกซีกหล่อนยังคงมองมันอย่างระมัดระวังดูเหมือนว่ามันยังดูท่าทีผู้บุกรุกอยู่ว่าจะทำยังไงงูจ๋าอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันไม่ได้ตั้งใจมารบกวนปล่อยฉันไปเถอะนะหญิงสาวสวดมนต์วิงวอนงูในใจอย่างน่าตลกสิ้นดีก็หล่อนไม่รู้นี่นาว่าจะทำยังไงดีสงสัยชะตาชีวิตหล่อนคงถึงคาดแล้วแน่ๆหญิงสาวคิดอย่างสลดวูบใบหน้างดงามขาวซีดจ้องกันอยู่แบบนั้นแน่นอนมันแค่รอจังหวะที่จะฉกหล่อนเท่านั้นแต่มันคงจะมาถึงในไม่ช้า ความกลัวจู่โจมเข้าเต็มหัวใจจนเย็นว่าไปหมดถึงสันหลังหญิงสาวร้องไห้ในใจแล้วจู่ๆหล่อนก็ได้ยินเสียงคุ้นหูดังขึ้นไม่ไกลนักทำให้หล่อนทราบว่าเพราะอะไรมันถึงยังไม่ฉกหล่นในทันทีเป็นเพราะมันเห็นการเคลื่อนไหวที่อยู่เบื้องหลังหล่อนนั่นเองหัวใจหล่อนแทบจะหลุดออกมานอกอกอยู่เฉยๆอย่าขยับ อย่าพูดอะไรทั้งนั้น รู้ใช่ไหม ถ้ามันกัดเธอ ไม่มีทางที่ฉันจะพาเธอไปหาหมอได้ทัน แต่บ้ามาขู่อะไรกันในตอนนี้เนี่ย หญิงสาวร้องในใจ ทั้งที่เต็มไปด้วยความสงสัยเหลือเกินว่าบุรุษหนุ่มโผล่มาได้ยังไง เขามักจะโผล่มาทุกครั้งที่หล่อนมีอันตรายเหรอนี่ หัวใจหญิงสาวเต็มไปด้วยความปิติซ่านไม่อยากเชื่อเลยว่าซาฮานจะโผล่มาท่ามกลางความเป็นความตายของหล่อนแบบนี้หญิงสาวไม่กล้าขยับตัวหรอกต่อให้เขาไม่บอกหล่อนก็ไม่กล้าขยับหญิงสาวใจเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว
ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะใช้วิธีไหนกำจัดงูร้ายนั่นจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความผิดอะไรเลยหล่อนผิดเองที่เข้ามาบุกรุกในถิ่นของมันธัญญาไม่ทันคิดจริงๆว่าในร่มเงาแบบนี้ต้องมีสัตว์ร้ายมาคอยหลบแดดอยู่เช่นเดียวกัน มันก็แค่ออกมาแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่เท่านั้นซาวมานขยับเข้ามาใกล้ๆการเคลื่อนไหวของเขาเงียบมากๆแล้วหล่อนก็อ้าปากค้างเมื่อเห็นมืออันบึกบึนกำปืนเอาไว้พอฉันบอกให้ขยับก็รีบวิ่งไปให้เร็วที่สุดห้ามหันหลังกลับมาคุณแล้วคุณล่ะหล่อนห่วงเขา ดูเหมือนงูนั่นเริ่มเคลื่อนตัวเตรียมพร้อมเต็มที่สัญชาตญาณคงบอกมันว่าภัยกำลังจะมาถึงในไม่กี่วินาทีนี้ไม่ต้องห่วงฉันไปเร็วพอสิ้นคำสั่งหล่อนก็ขยับตัวอย่างรวดเร็วทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังก้องขึ้นหญิงสาวสุดลงไปพับเพียบกับผืนทรายต้องยกมืออุดหู พร้อมกับส่งเสียงหวีดร้องด้วยความตระหนกแม้ว่าตอนนี้จะสิ้นสรรพเสียงใดๆแล้วแต่หญิงสาวก็ยังตัวแข็งด้วยความหวาดกลัวจนฟันกระทบกันเพราะความสั่นแต่สัญชาตญาณร้องเตือนให้หล่อนหันไปดูซอฮานห่วงว่าเขาจะเป็นอันตรายแม้ว่าเขาจะยิงงูนั้นแต่งูอาจไวกว่าและฉกเขาเข้าไปก็ได้ ทันทีที่ตั้งสติได้หล่อนก็มองซาฮานทันทีเห็นเขายังปกติดีทุกอย่างเขากำลังเดินมาหาหล่อนคุณเป็นยังไงบ้างแล้วงูล่ะคะตายหรือเปล่าธัญญาอดสงสารงูไม่ได้ถ้ามันไม่ตายฉันคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกเขาพูดกวนโทสะเสียงกล้าวเหมือนเขากำลังโมโหกับความโง่งมของหญิงสาวครั้งนี้ ย่าหน้าเสียก้มหน้างุดอย่างละอายใจที่หล่อนทำให้เขาต้องเดือดร้อนครั้งแล้วครั้งเล่าฉันขอโทษค่ะสาหานจ้องมองหล่อนอย่างเดือดๆดีเขาพูดออกมาอย่างเหน็บแนมใบหน้าหล่อแดงก่ำด้วยความโกรธจัดดูเหมือนเป็นครั้งแรกที่หล่อนเห็นเขาโกรธจัดมากๆขนาดนี้ท่าทางเขาแทบอยากจะฆ่าหล่อนได้กันนั้น ว่าแต่เขามาเดือดร้อนอะไรกันนี่หล่อนจะตายก็เรื่องของหล่อนไม่เกี่ยวกับเขาสักหน่อยเขามาโกรธหล่อนทำไมกันหญิงสาวกัดริมฝีปากจนเจ็บขณะที่เขาเอื้อมมือมากระชากหล่อนให้ลุกขึ้นท่ามกลางแสงแดดแผดจ้าหล่อนเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขาอยู่ในชุดอาหรับรุ่มร่ามปิดเนื้อปิดตัวมิดชิดเราเตรียมพร้อมจะสู้กับแดดเต็มที่ เขามาได้ยังไงกันนะ หญิงสาวสงสัย แล้วเสียงร้องฟืดฟาดของม้าอาหรับก็ดังขึ้น มันถูกผูกไว้กับตะบองเพชรด้านหลัง นั่นเองมิน่าล่ะหล่อนถึงไม่ได้ยินแล้วก็ไม่เห็นมันที่แท้ก็มาจากด้านหลังชะโงกหินนี่เองโชคดีนะเมื่อกี้ม้าของเขาไม่ส่งเสียงร้องออกมางูคงตื่นตกใจมันช่างแสนรู้เหลือเกินเขาสั่งอะไรมันก็ทำหญิงสาวรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกไม่อยากเชื่อเลยว่าซาฮานจะหาหล่อนพบจนได้ ปาฏิหาริย์ชัดๆหญิงสาวโผล่เข้ากอดเขาอย่างลืมตัว รู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นพระเจ้าที่คอยคุ้มครองปกป้องหล่อนยามมีภัย หรือว่าเขากลายเป็นพ่อมดไปแล้วธัญญาเงยหน้ามองใบหน้าหล่อจัดอย่างค้นคว้าชายหนุ่มเลิกคิ้วคมมองหญิงสาวด้วยสายตาล้อๆแปลก ที่เขาหายโกรธหล่อนง่ายเหลือเกินไม่กลัวฉันแล้วเหรอคำถามนั้นทำให้ใบหน้างามแดงก่ำขึ้นมาทันทีหล่อนรีบดันตัวออกห่างยกมือลูบผมแก้เก้อฉันเพิ่งหายช็อกแล้วททำไมคุณถึงได้มาได้ฉันคุณมาได้ยังไงคุณตามหาฉันพบได้ยังไง
หล่อนถามเขาเสียงอ้อมแอมตะกุกตะกักดูยังเก้อกระดากที่เผลอไปกอดเขาเข้าอาหารเลิกคิ้วยิ้มฉันติดชิปในตัวเธอมั้งเป็นการแก้ปัญหาแม่เจ้าจอมยุ่งอย่างเธอไงฉันคงไม่มีเวลามานั่งเฝ้าเธอตลอด24ชั่วโมงหรอกคำตอบที่ได้รับสร้างความแปลกใจให้ธัญญาเป็นอย่างมาก หล่อนมองเขาอย่างประหลาดใจอย่างไม่อยากเชื่อเขาน่ะเหรอติดชิปไว้ในตัวหล่อนติดตอนไหนหล่อนไม่รู้ตัวเลยไม่จริงหรอกชายหนุ่มเหยียดยิ้มออกมาแสดงให้หล่อนดูด้วยการยื่นมือเข้ามาจับสร้อยที่ห้อยคอหล่อนไว้เป็นสร้อยของหล่อนให้ติดตัวไว้ตั้งแต่เล็กมันแขวนอยู่ติดคอหล่อนอยู่นานแล้ว หล่อนไม่เคยถอดมันออกเลยแม้แต่อาบน้ำทันทีที่หล่อนเห็นสิ่งปลอมปลอมเล็กๆซ่อนอยู่หลังจี้นั้นทำให้หญิงสาวห่อปากอย่างประหลาดใจจนบอกไม่ถูกเขาเอามันมาติดตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยหญิงสาวเงยหน้ามองชายร้ายกาจอย่างเหลือเชื่อคุณสาหานอมยิ้มเก๋ทำให้ใบหน้าหล่อเหลาของเขา ยิ่งมีเสน่ห์บาดหัวใจยิ่งนัก เขาดูเหมือนเด็กหนุ่มขี้เล่นมากกว่าโจรร้ายที่หล่อนทั้งเกลียดทั้งกลัว ความคิดนั้นทำให้หญิงสาวแก้มสุกปังรีบเฉไปมองทางอื่นบ้าชะมัดเลยทำไมหล่อนต้องเขินแบบนี้ด้วย หญิงสาวรีบใช้ความโกรธกลบเกลื่อนคุณคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับฉันนะฉันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของคุณ คุณจะได้เอาชิปมาฝังไว้ในตัวฉันซาฮานโต้กลับมาด้วยเสียงกลั้วหัวเราะใครบอกว่าเธอเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันล่ะเธอเป็นทาสของฉันต่างหากแต่บ้าเสียงหัวเราะของเขายิ่งทำให้ธัญญาโกรธกรุ่นขึ้นมาส่งผลให้หล่อนหน้าแดงมากขึ้นมาเถอะเราไปด้วยกันได้แล้วตรงนี้ร้อนจะบ้าอยู่แล้วเธอคงไม่ได้อยากจะเดินเล่นอยู่แถวนี้หรอกนะ เพราะว่าทำเอาดวงตางามลุกโรดราวกับไฟลุกโชนใครจะบ้ามาเดินเล่นล่ะฉันมาตามหาแม่ฉันตั้งหากด้วยการเดินดุ่มๆออกมากลางทะเลทรายคนเดียวโดยไม่รู้จุดหมายปลายทางแบบนี้นี่นะบ้าหรือเปล่าฮะเขาบ่นอุบฉันบ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเลิกบ่นฉันสักทีฉันอยากทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ในเมื่อใครช่วยฉันไม่ได้ฉันก็จะช่วยตัวเอง คุณรู้ไหมว่าคุณสร้างปัญหาอะไรให้ฉันบ้าง คุณไม่สนใจหรอก คุณมาเพื่อสร้างปัญหาแล้วก็ไป คุณมันก็แค่นักข่มขืนเลือดเย็น ใครเป็นอะไร คุณไม่สนใจหรอกอาเมดคงไปขอให้คุณมาจัดพิธีแต่งงานฉันกับเขาละสิ แล้วคุณจะทำยังไง คุณสามารถปล่อยให้ฉันแต่งงานกับเขาได้ โดยไม่อีนางขังขอบเลยนะสิ คุณไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนี่ ฉันมันก็แค่ผู้หญิงที่มีตราที่คุณยัดเยียดมนทินเอาไว้ให้ คุณสร้างปัญหาให้ฉันต้องเผชิญกับมันเลือดเย็นที่สุด คุณไม่สนใจอยู่แล้วนี่ คุณไม่ต้องทำอะไร แค่รอให้ฉันดิ้นรนอยู่คนเดียว คุณแค่รอผลที่คุณต้องการเท่านั้น คุณคิดว่ามันง่ายนักหนาเหรอ กับการยกเลิกการแต่งงานทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด คุณจะให้ฉันบอกเขาว่ายังไง บอกว่าฉันถูกข่มขืน ฉันแต่งงานกับคุณไม่ได้ เสียใจด้วยนะ แล้วก็จบแค่นั้นเหรอ ถ้าเขาฟังฉันก็ดีนะสิ ไม่รู้น้ำตาแห่งความอัดอั้นมันร่วงมาจากไหน หญิงสาวร้องใส่เขาด้วยความอัดอั้นตันใจ รอเวลาระเบิดออกมา ความสะเทือนใจทำให้ริมฝีปากคู่นั้นสั่นระริก จบบทที่13อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บัวรินด้วยนะคะ